ผมไม่ได้เป็นพิตตี้นะสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งครับวันนี้อยู่กับผมจอห์นไรบัสเตอร์และเราอยู่กันที่งานชางไห่ออโต้โชว์ 2025 หรือเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นั่นเองนะครับโดยรถที่อยู่ข้างหลังผมในตอนนี้ครับน่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เพียงไม่กี่รุ่นนะที่เอามาโชว์ในงานและเป็นเพียงรุ่นเดียวเลยนะครับของบูธ GWM ที่เอามาโชว์ในงานนี้ผมจะเล่าความเป็นมาของรถคันนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงรายละเอียดเชิงลึกจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยถ้าคุณจำกันได้เหมือนที่ผมบอกให้ฟังตอนแรกว่าปกติแล้วเนี่ย GWM นะครับเขาจะเน้นทำตลาดรถยนต์เป็นหลักแต่ไอรถคันนี้เนี่ยมันมายังไงเหรอมันมาเพราะว่าความหลงไหลหรือว่าแพชชั่นของคุณแจ็คเบย์ที่เขามีความหลงไหลในการขี่รถมอเตอร์ไซค์วันหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยคึ้มใจนะครับอยากจะทำรถที่เป็นแบบรถมอเตอร์ไซค์ที่สุดของที่สุดขึ้นมาและนั่นคือคันนี้ครับที่เป็นที่สุดของทัวริงดูด้านหน้าเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าอินสปิเรชันมันมาจากโกวิงนั่นเองนะครับหรือก็คือ King of Touring ที่ใครหลายๆคนรู้จักดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากสัดส่วนต่างๆมากมายเนี่ยมันเลยจะมีความคล้ายๆกับตัวโกวิงสักนิดหนึ่งนะครับแต่ที่ผมจะบอกก็คือเนี่ยงานรายละเอียดหลายอย่างเนี่ยนะครับรถคันนี้ถ้าคุณดูภาพรวมดีๆเนี่ยมันจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าโกวิงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอย่างในส่วนของตัวความยาวตัวรถเนี่ยคันนี้จะยาวประมาณ2 เมตร 6 กว่าซึ่งโกวิงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ2 เมตร 4แต่ถ้าดูจากด้านหน้าตัวรถเนี่ยชิ้นเนี้ยจะเกือบจะคล้ายกับโกวิงเลยซึ่งผมเข้าใจว่ามันเป็นดีไซน์มาตรฐานของรถทรงนี้อยู่แล้วนะครับตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า LED ปกตินะครับแล้วก็มีการเล่นในส่วนของวงแหวนหรือว่า DRL ที่เป็น DRL ring ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่มีโลโก้โซเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นโลโก้โครเมียมที่ผมว่างานมาดูเนี้ยใช้ได้เนื่องจากว่าโกวิงเนี่ยมันเป็นรถที่ผมเข้าใจว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างจะโอเคที่สุดของสายทัวริงคันนี้ก็เลยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นเช่นกันนี่ครับก็คือชุดนี้ชุดระบบกระสะเทือนหน้านะครับถ้าคุณดูดีๆเนี่ยมันไม่ใช่ระบบกระสะเทือนแบบเทเลสโคปิกแต่มันเป็นแบบปีกนกครับข้างในเนี่ยจะเป็นปีกนกอันใหญ่ๆอันนึงแล้วก็จะมีตัวโชคอีกอันนึงอยู่ข้างหลังซึ่งถ้าเรียกแบบศัพท์ทางการเนี่ยเขาจะเรียกว่าฮอตแซกข้อดีของระบบปีกนกเมื่อมาอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ก็คือเวลาที่รถมันยุบเนี่ยตัวแผงคอเนี่ยหรือว่าตัวแกนของล้อเนี่ยมันจะได้ไม่ขยับไปตามช่วงยุบและในขณะเดียวกันมันก็จะเป็นตัวทดช่วงยุบของสปริงไปด้วยทำให้เวลามาซับแรงต่างเนี่ยมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นข้างหน้าเนี่ยเท่าที่ดูจะเป็นไซส์130/70/18นะครับรัดด้วยยางไซส์นี้โดยที่ยางเนี่ยจะเป็นยางของแบรนด์ CST นะครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยมีอยู่ในไทยมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะพอรู้จักส่วนตัวจานเบรกนะครับจะเป็นจานเบรกคู่นะครับเป็นจานเบรกลมขนาด320มิลลิเมตรและทำงานร่วมกับปั๊มเบมโบครับแต่จะเป็นเบมโบตัว M4.32 นะครับก็คือเป็นตัว4พอร์ตโมโนบล็อกนั่นแหละนะโอเคเรามาดูข้างบนกันสักหน่อยนะครับรถคันนี้เนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรหลายอย่างที่ซ่อนไว้เยอะมากก็ตามสไตล์ GWM นะครับชิลหน้าไฟฟ้าใส่มาให้แล้วนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างตรงนี้ถ้ามาดูเนี่ยคุณจะสังเกตบางอย่างนะครับนี่ต้องมาดูด้านนี้นี่ด้านนี้นะครับนี่คุณจะเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็คือเป็นตัวบ่งบอกว่ารถมีระบบ blind spot มาให้ด้วยนะครับก็คือเอาง่ายๆรถคันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์หน้าหลังมีเซ็นเซอร์สำหรับระบบ Adaptive Cruise Control มีระบบ Light Assist เยอะมากๆนะครับและพอมาดูตรงนี้ปุ๊บคุณจะเห็นรายละเอียดบางอย่างที่มันก็สมชื่อกับความเป็นรถระดับแกนทัวร์นะครับอย่างน้อยที่สุดตอนนี้เนี่ยคุณจะเห็นในส่วนของตัวลำโพงนะครับทั้งหมด8จุดนะครับด้านหน้ามี2ด้านหลังมีอีก2แล้วก็ตัวแฮนด์บาร์ก็จะเป็นแฮนด์อลูมิเนียมนะครับที่เหมือนจะหล่อขึ้นมาทั้งชิ้นนะครับแล้วก็หุ้มด้วยประกับที่เป็นประกับโครเมียมแล้วเท่าที่ดูตรงนี้เนี่ยปุ่มต่างๆเนี่ยเอาไว้ที่ใส่มาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอตัวแล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นปุ่มปรับระดับของตัว Adaptive Cruise Control ไหมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็นี่อันนี้มีปุ่ม Cruise Control อย่างนี้ฝั่งนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับตำแหน่งเกียร์นะครับก็คือออโต้แมนนวลว่างแล้วก็ drive นะครับก็คือหมายความว่ารถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แต่เป็นเกียร์ออโต้อะไรเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีเนาะนอกนั้นนะครับหน้าจอตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ Full Digital TFT ขนาด 12.3 นิ้วนะครับซึ่งทำงานร่วมกับชิป Snapdragon 8155ซึ่งเป็นชิปที่เข้าใจว่าทันสมัยที่สุดแล้วก็แรงที่สุดณเวลานี้นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัวเบาะที่มีความหนานุ่มพอสมควรนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยซึ่งความสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่740มิลลิเมตรถามว่าสูงไหมเหรอก็จริงๆเบาะมันไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าด้วยความกว้างของมันเนี่ยมันเลยทำให้ขาเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหยียบพื้นได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นักสำหรับผมนะที่สูงประมาณ168มิลประมาณ168เซนนะครับไม่ใช่168มิลนะเพราะ168มิลนี่แอนด์แมนแล้วนะครับแต่เอาเป็นว่าเนี่ยส่วนตัวผมว่าโอเค
โหนั่งได้ค่อนข้างดีนะครับลองนั่งสักหน่อยหนึ่งปุ๊บสิ่งหนึ่งที่ผมต้องชมคือพอนั่งปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าตัวมันไม่ต้องแบบหน้าเกินไปคือเวลารถพวกนี้ออกแบบขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะออกแบบให้พวกชาวอเมริกันหรือชาวยุโรปที่ตัวใหญ่ๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ขี่มันคือชาวอเมริกันที่แบบเหมือนนิยมฮาร์ลีย์นะครับหรืออาจจะเป็นคนตัวสูงๆสักคนนะครับซึ่งไหนๆก็พูดถึงคนตัวสูงแล้วผมรู้แล้วเชิญครับอะไรเชิญครับใช่ครับลองดูสิผมจะลองให้พี่บอลขึ้นดูนะครับพี่บอลสูง180ใช่180นะครับนั่งเลยนะครับขาถึงทั้งสองข้างแล้วก็งอนิดหน่อยช่วงแขนเป็นยังไงกำลังงอกำลังดีนะช่วงแขนงอกำลังดีเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่ารถคันนี้มันเหมือนออกแบบมาเพื่อคนเอเชียคือช่วงตัวมันยาวกว่าใหญ่กว่าโกวิงก็จริงแต่ช่วงแฮนด์น่ะกลับรู้สึกว่าเฮ้ยมันพอดีกับคนเอเชียดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอะไรไปหมดหน้าที่ครับJust sit here I will sit here อ๋อโอเค thank you โอเครีวิวเราไปซะแล้วเอาเป็นว่าเมื่อกี้นะครับเราพูดถึงเบาะตัวคนขี่ไปแล้วนะครับตัวเบาะคนซ้อนเนี่ยผมคงจะไม่ได้ขึ้นไปนั่งนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยหนาใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวพนักหลังตัวนี้ด้วยต้องบอกก่อนว่าตัวโซ 2000เนี่ยมันจะมีทั้งหมด2รุ่นย่อยนะครับก็คือจะมีรุ่น GL กับรุ่น ST ที่อยู่กับเราในตอนนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น GL นะครับก็คือจะเป็นรุ่นที่มีตัวกระเป๋าหลังแล้วก็พนักหลังมาด้วยก็ GL เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรแต่เอาเป็นว่ามันเป็นตัวหรูตัวที่สามารถนั่งได้สบายๆนะครับโดยที่เขาไม่ได้บอกนะว่าไอตัวความจุของกล่องที่ให้มาเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่แต่ที่แน่คือจะมีกล่องหลังตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกล่องข้างซ้ายขวาตรงนี้ใส่มาให้ด้วยนะครับลองไปดูด้านท้ายสักหน่อยด้านท้ายของรถคันนี้เนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับนี่ไฟท้ายที่เป็นไฟท้าย LED นะครับซึ่งขนาดค่อนข้างจะใหญ่ใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวริงนะครับหรือวงแหวนที่คล้ายกับด้านหน้าแล้วก็แน่นอนครับนี่ให้ท่อคู่มาด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวบ่งบอกได้เป็นอย่างดีนะครับว่าเครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ยมีการแยกเสื้อสูบออกเป็น2ฝั่งด้วยกันก็คือต้องแยกถ้อยเสียออกมา2ฝั่งแบบนี้เลยซึ่งหน้าตาเครื่องยนต์เป็นอย่างไรเราเดินไปดูกันต่อครับและนี่คือเครื่องยนต์ของเจ้าโซ 2000 นะครับซึ่งมันเป็นเครื่องยนต์แบบ flat 8ในตอนนี้เนี่ยเท่าที่เขานิยามเขาบอกว่านี่เป็นเครื่องยนต์ที่มีลูกสูบมากที่สุดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกสูบเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นกลุ่ม6สูบนะครับไม่ว่าจะเป็นโกวิงนะครับ GL 1008หรือว่าตัว K 1006ซึ่งเครื่องยนต์ลูกนี้นะครับสามารถทำแรงม้าได้สูงสุด150แรงม้าโกวิงเนี่ย GL 1008มันทำได้120แรงม้าแต่นี่ไม่ใช่เครื่องยนต์ของรถที่เป็นทรงแบบครูเซอร์หรือว่าทรงทัวริงแบบนี้ที่แรงที่สุดเพราะว่าแรงที่สุดตอนนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นตัว Rocket 3นะครับแต่เครื่องยนต์ลูกนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์แบบFlat 8นะครับความจุ 2,000 ซีซีแรงบิดสูงสุดของเขาเนี่ยก็เลยอยู่ที่190 นิวตันเมตรซึ่งนั่นก็จะถือว่าเยอะกว่าตัวโกวิงเช่นกันเรามาดูสักหน่อยดีกว่าว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมีการใส่เทคโนโลยีอะไรไปบ้างเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับเขาใช้ตัวโซ่ราวลิ้นนะครับแล้วก็จะเป็นแบบดับเบิลโอเวอร์เฮดแคมชาร์ปนะครับซึ่งโกวิงเนี่ยเป็นซิงเกิลโอเวอร์เฮดแคมชาร์ปนะอันนี้คือให้แคมคู่มาเลยนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแคมคู่แบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีตัวก้านกระทุ้งวาล์วนะเป็นการกดลงไปตรงๆบนหมวกวาล์วในลักษณะนี้เลยนะครับส่วนตัวลูกสูบเท่าที่เห็นอยู่ข้างบนตรงนี้เนี่ยลูกสูบอาจจะไม่ได้ดูใหญ่โตมากนักเพราะว่ามันซอยถึง8สูบด้วยกันนะครับลูกสูบตัวนี้เนี่ยคิดง่ายๆเลยลูกสูบละ250ซีซีนะครับแล้วเท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยจะมีการเคลือบสารเทฟลอนมาให้ด้วยนะครับเพื่อลดแรงเสียดทานถ้าคุณดูเนี่ยตัวหัววาล์วตรงนี้เนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่ารถคันนี้ใช้ตัวแคมชาร์ปแบบ variable นะครับก็คือสามารถแปรผันได้เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นการแปรผัน timing นะครับก็คือเป็นคล้ายๆลักษณะของ BVT นั่นเองนะครับแต่เท่าที่ดูจะเป็นเฉพาะฝั่ง ID เท่านั้นฝั่ง I เสียยังไม่ใช่หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเครื่องลูกนี้ก็คือนี่ครับชุดเกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์8สปีดคือโกวิงเนี่ยถ้าคุณจำกันได้มันจะเป็นเกียร์7สปีดแต่ตัวนี้จะเป็นเกียร์8สปีดนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยมี1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยน่าจะมีอีกประมาณ2ตัวนะครับก็คือมันจะเป็นเฟืองในลักษณะนี้และไม่ใช่แค่ชุดเกียร์เท่านั้นนะครับคุณจำได้ไหมเมื่อกี้ผมบอกไปว่ารถคันนี้เป็นรถเกียร์ออโตเมติกที่ว่าออโตเมติกยังไงนี่ครับตรงนี้เลยเมื่อคุณมาดูด้านท้ายคุณจะเจอกับนี่ครับชุดคลัตช์2อันซึ่ง
มันหมายความว่ารถคันนี้ใช้เกียร์ DCT ครับเป็น Dual Clutch Transmission เท่าที่ผมลองอ่านตรงเนี้ยผมเข้าใจว่าเขาออกแบบมาโดยเฉพาะโดยที่ใช้คอนเซ็ปต์ที่คล้ายกับโกวิงแค่นั้นนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าน่าสนใจไหมผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากอันนี้คุณถามว่ามันคืออะไรถ้าคุณถามอันนี้คือตัวมอเตอร์นะครับซึ่งเท่าที่จำได้รถคันนี้จะมีตัวระบบเกียร์ไฟฟ้าซึ่งเป็นตัวเกียร์ถอยหลังด้วยมอเตอร์ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ตอนที่คุณต้องการจะถอยหลังนั่นเองเพราะอะไรน่ะเหรอเพราะว่ารถคันนี้ครับน้ำหนักมันสูงถึง461กิโลกรัมในส่วนของตัว GL ที่มีตัวกระเป๋าหลังเมื่อกี้ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นตัว ST นะครับก็คือจะเป็นตัวที่ไม่มีตัวกระเป๋าหลังมาให้นะครับตัวนี้ถ้าเป็นแบบคนบ้านเราอาจจะเรียกว่าตัวแบดเจอร์หรือว่าแบดเจอร์อะไรก็ตามนะครับแต่ตัวนี้จะหนักอยู่ที่450กิโลกรัมอย่างไรก็ดีครับแม้ว่ารถคันนี้จะไม่มีโอกาสขายไทยหรือมีน้อยก็ไม่รู้นะครับแต่ไหนๆผมก็มาถึงที่นี่แล้วผมเลยขอคุยกับ GDB ครับว่าพี่ผมขอขี่หน่อยผมลงทุนแบกหมวกกันน็อกแบกเสื้อกาดมาเพื่อขี่มันโดยเฉพาะซึ่งในที่สุดเขาก็บอกเราว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันเอาละครับตอนนี้เราจะได้เทสเจ้า GWM Soul S 2000 แล้วนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าที่เราต้องรีบตอนนี้นะเพราะว่าเขาจะให้เราเทสเซสชั่นกลางคืนนะครับสังเกตเนี่ยแดดร่มลมตกแล้วนะครับเขามีให้เทสทั้งที่เป็นแบบตัวGL นะครับก็คือตัวที่มีปี๊บหลังแล้วก็ตัวที่เป็นตัว ST นะครับหรือว่าตัวที่ไม่มีปี๊บสิ่งที่ผมอยากจะเล่าก่อนก็คือผมเข้าใจว่าในช่วงพาร์ทแรกผมเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่ารถคันนี้มันมีจุดเด่นจุดขายอะไรยังไงบ้างแต่สิ่งที่ผมจะเล่าเพื่อปรับความเข้าใจกันนิดนึงก็คือผมลองไปหาข้อมูลราคามาแล้วนะครับปรากฏว่าราคาจริงๆเนี่ยมันไม่ถึง2ล้านเว้ยไอ้ราคาที่บอกว่า2ล้านนั่นคือราคาประมาณการตอนก่อนจะเปิดตัวแต่พอเปิดตัวจริงๆราคาเขาเปิดเมื่อประมาณสักเดือนกุมภาที่ผ่านมาล้านเดียวไอ้ตัวเนี้ยล้านเดียวในจีนเนี่ยล้านเดียวนะครับส่วนคันนู้นล้าน3ทีเนี้ยเรากำลังสงสัยกันว่าถ้าเกิดมันเข้าไทยเนี่ยราคามันจะเท่าไหร่แต่ผมบอกอีกทีนะเมื่อวานอีกเช่นกันผมไปคุยกับท่านประธานมานะครับปาร์เกอร์ฉีเขาบอกว่าไอ้2คันนี้มีโอกาสจะเข้าไทยเขาใช้คำว่า possible chance แต่สมรรถนะในการขับขี่จะเป็นยังไงจะน่าใช้ไหมจะดีไหมเดี๋ยวผมมาเล่าให้ทุกคนฟังหลังจากนี้ครับ你们如果后备箱放东西的话，记得试完了之后下来把自己东西拿一下啊。เมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราได้ลองขี่รถแบบเทคทางตรงแล้วก็มีเหมือนสลาล่อมนิดหน่อยนะครับแล้วเหมือนกับว่าตัวสตาฟนะครับที่เป็นคนจีนเนี่ยเขามองว่าเราน่าจะพอขี่ได้แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เลยจะได้มาขี่ในสเตชันที่เป็นจิมคาน่านะครับที่เราลองตัวที่เป็น GL นะครับตอนนี้เราจะมาลองตัวที่เป็นแบ็คเกอร์นะครับหรือว่าตัว ST ลองดูซิว่าจะรอดไหมอ๋อโอเคตัวระบบสตาร์ทนะครับเป็นระบบที่เรากดทิ้งไว้ทีเดียวแล้วก็ไปได้เลยแล้วก็วิธีการใช้งานเกียร์เนี่ย线路知不知道？线路no English English 啊，Follow me。โอเคOK。看那个钟，看那个钟，ฮะ钟。โอเควิธีการใช้เกียร์นะครับก็จะเหมือนกับเกียร์ DCT ที่เรารู้จักเลยนะก็คือเอาง่ายเนี่ยปุ่มมันอยู่แค่นี้เลยนะครับออโต้แมนนวล ND นะครับตอนนี้ก็คือปรับเป็น D นี่เห็นไหมเกียร์เข้า D1 แล้วถ้าจะปรับเป็นแมนนวลก็คือจะขึ้น M1 นะครับแต่เอาเป็นว่าเราจะลองดูว่าเกียร์มันทำงานฉลาดไหมก็โหมดทาวเวลคันเร่งมันเหมือนกันรถเลี้ยวค่อนข้างแคบนะครับเอาจริงผมว่า
เยอะกว่าโกวิงนะเนี่ยถ้าเลี้ยวแคบๆมันก็เลี้ยวได้นะเลี้ยวได้เลยแหละแต่เนี่ยแต่หน้าหนืดเนี่ยอันนี้น่ารำคาญนิดนึงอ๋อโอเคเนี่ยเท่าที่ดูตอนนี้ลองเลี้ยวดูยังไม่มีอาการขูดง่ายๆนะแต่หน้าบานเอาละครับก็ได้ลองไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Suo S 2000นะครับคือผมได้ลองทั้ง2ตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นตัว GL นะครับตัวที่มีปี๊บหลังแล้วก็ตัวที่เป็นตัว ST นะครับที่ไม่มีปี๊บหลังส่วนตัวนะสิ่งหนึ่งที่ผมต้องชมคือไอ้เครื่อง8สูบของเขาอ่ะมันทำงานได้ค่อนข้างดีอัตราเร่งเนียนแล้วแรงบิดเนี่ยมีให้เรียกใช้ค่อนข้างกว้างถึงกว้างมากจนบางทีเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเปิดตัวเขาเรียกอะไรถ้าสมมุติคุณเปิดคันเร่งออกเต็มๆนะครับต่อให้เป็นการขี่ด้วยโหมดทราเวลเลยแท็กชั่นทำงานง่ายมากแต่คำว่าแท็กชั่นทำงานในที่นี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมต้องชมคือไม่ได้ตัดแบบตักมันเป็นการตัดที่เนียนตัดแบบปึ๊บแล้วค่อยๆดรอปลงมาอันเนี้ยผมมองว่าเฮ้ยอย่างน้อยที่สุดระบบซอฟต์แวร์คุณฉลาดแน่นอนในส่วนของตัวระบบเกียร์ DCD ของเขานะครับที่เป็นตัวเกียร์ DCT 8 สปีดเนี่ยสารภาพตามตรงว่าด้วยแท็กแค่เนี้ยเราไม่ได้ลองใช้ทุกเกียร์หรอกผมได้ใช้แค่2เกียร์ด้วยซ้ำนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้เกียร์ต่อค่อนข้างเนียนนะครับแต่สิ่งที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ก็คืออาจจะเป็นเพราะวิธีการใช้คันเร่งของเราก็ได้เกียร์เนี่ยมันอมคันเร่งนานไปหน่อยคือถ้าสมมติว่าเราไปขี่รถที่เป็นแบบสมมติว่าเราไปขี่รถที่เป็นแบบพวกเอาง่ายๆคู่แข่งของเขาอย่างเช่นโกวิงเนี่ยผมจะได้เลยว่าโกวิงอ่ะมันต่อเกียร์เร็วกว่านี้นะครับเข้าใจว่ามันต้องการจะประหยัดรอบมากกว่านี้นะครับแต่อย่างตอนนี้เนี่ยถ้าผมไม่แน่ใจว่าคุณได้ยินเสียงไหมแต่ว่าอย่างคนที่เขาขี่ตอนนี้เป็นคนจีนนะครับก็เขากำลังขี่อยู่เขาต่อถึง4เกียร์เข้าใจว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้คันเร่งสูงมากเกียร์มันเลยต่อเร็วแต่พอเราเป็นคนใช้คันเร่งหนักเยอะถ้าคุณดูในคลิปเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าสุดนู่นเกือบสุดนู่นมันถึงจะเพิ่งต่อเกียร์2นะครับแต่ว่าใดๆก็ตามเกียร์ทำงานได้ค่อนข้างเนียนพอสมควรเลยเสียดายอย่างเดียวคือเนื่องจากว่าตอนนี้เขามีเวลาให้เราทดสอบน้อยเราเลยไม่ได้ลองว่าถ้าสมมุติเราปรับเป็นเกียร์แมนนวลปั๊บเวลาต่อเกียร์หรือเวลาที่เราต้องสั่งเกียร์ขึ้นลงด้วย paddle shift เนี่ยมันทำงานได้รวดเร็วมากแค่ไหนนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ handling บ้างสิ่งนึงที่สัมผัสได้ก็คือแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยมันจะหนัก400กว่าโลนะครับเลยทำให้เวลาที่เราต้องพลิกเลี้ยวรถเนี่ยแฮนด์เนี่ยอาจจะต้องใช้น้ำหนักในการผลักแฮนด์เยอะหน่อยเพราะหน้ามันค่อนข้างหนืดเหมือนที่ผมบอกไปแต่ในทางกลับกันนะครับเนื่องจากว่ารถเนี่ยศูนย์ถ่วงมันค่อนข้างต่ำดังนั้นวิธีเลี้ยวของมันจริงๆคือคุณแค่ใช้ไหล่มันก็โยกได้แล้วซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่คล้ายๆกับโกวิงเลยนะครับแต่ผมย้ำอีกทีว่าถ้าต้องใช้แรงในการผลักแฮนด์เนี่ยเวลาที่ต้องเข้าโค้งด้วยความเร็วต่ำเนี่ยอาจจะต้องใช้แรงในการผลักแฮนด์เยอะสักหน่อยเมื่อเทียบกับตัวที่เป็นคู่แข่งของเขาที่แน่ผมคิดว่าถ้าเกิดคันนี้เข้าไทยนะผมว่ามันเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยโอเคอาจจะติดในเรื่องของภาพลักษณ์แบรนด์ G สักหน่อยแต่ผมคิดว่าด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ GWM ผมคิดว่าชื่อเสียงของเขาก็อยู่ในระดับที่น่าไว้ใจอยู่แล้วอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมอีกทีนะครับว่าจะพอใจไหมหรือถ้ามีโอกาสเข้าไทยเมื่อไหร่คุณลองมาดูก็ได้ผมคิดว่ารถมันเวิร์กใช้ได้เลยถ้าสัมผัสได้ก็คือณตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนหลายคันเริ่มทำกันบ้านมาดีมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นซอนเทสที่เราเคยทำรีวิวไปนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้าโซ S 2000คันนี้ที่ก็น่าประทับใจทีเดียวย้ำอีกทีตอนแรกผมบอกว่าราคามัน2ล้านนั่นคือราคาประมาณการแต่ราคาจริงๆมันเปิดแค่ล้านเดียวเอาเป็นว่าตอนนี้ผมน่าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับได้เวลากลับไปสู่ประเทศไทยของเราสักทีคิดถึงอากาศร้อนๆคิดถึงผัดกะเพราเมืองไทยและไว้เจอกันใหม่ S 2000สวัสดีครับ